หลายๆคนนะคะชอบถามเราว่าช่วยบอกสีบ้านหน่อยช่วยบอกสีที่ดีหน่อยช่วยบอกสีที่ดีหน่อยนะคะแต่ทำไมเราถึงบอกไม่ได้นะคะวันนี้เรามีคำตอบค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบสู่รายการ Talk Sense by Our Diary นะคะวันนี้เราจะมาไขคำตอบกับหลายๆคำถามที่ชอบถามมาในคอมเมนต์ว่าช่วยบอกสีบ้านหนูหน่อยค่ะช่วยบอกสีที่ดีหน่อยค่ะช่วยบอกสีที่ไม่ดีหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าทำไม่ได้ที่ทำไม่ได้ไม่ใช่ว่ากักหรือห่วงความรู้หรืออะไรนะแต่ว่าคือคนที่ได้รับผลของมันนะคือตัวพวกคุณยังไม่ใช่เราคือถ้าเกิดว่าคุณเอาสีไปผิดเนี่ยแล้วคุณก็จะมาบอกว่าแล้วทำไมถึงจะบอกฉันสีฉันผิดล่ะก็เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ดูให้คุณเป็นตัวต่อตัวใช่ยังไงบอกได้เลยว่าเราบอกไปพอคุณเอาไปใช้ชีวิตคุณไม่ดีกรรมก็เป็นของเราเพราะเราโกหกไงใช่คือที่บางคลิปเราเคยบอกว่าผลรวมบ้านเลขที่นี้ให้ใช้สีนั้นสีนี้ที่เราบอกไปเราบอกเป็นค่ากลางนะคะค่ากลางจริงๆคือไม่ว่าคนในบ้านนะคะจะอยู่100 คนหรือว่าคนในบ้านอยู่7 คนทุกวันของอาทิตย์เนี่ยสีที่เราให้ไปก็ถือว่าเป็นสีค่ากลางแต่ถ้าสมมติว่าแบบลูกศิษย์ดูหรือเวลาเราดูฮวงจุ้ยให้ใครเนี่ยหรือเราดูบ้านให้ใครเนี่ยเราต้องเอามาเลยว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่คนอยู่ในบ้านเกิดวันอะไรบ้างและเราถึงจะเอาสีออกมาให้คุณได้ว่าสีเนี้ยโอเคเป็นค่ากลางสำหรับคนที่อยู่ในบ้านเท่านั้นแล้วก็มีเฉดด้วยนะคะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่สามารถมานั่งบอกคุณได้ว่าบ้านคุณใช้สีนี้ไปเลยค่ากลางอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าบ้านหนึ่งหลังมีคนอยู่มากกว่า1 คนแล้วแต่ละคนเกิดต่างอายุต่างวัยต่างอาชีพหลายๆอย่างแล้วที่สำคัญข้างขึ้นข้างแรมก็มีผลดังนั้นเนี่ยพอคุณถึงเวลาที่คุณบอกว่าคุณจะเอาสีเราจึงไม่สามารถบอกได้ว่าใช้สีนี้ไปเลยคุณใช้ไปเลยนะแล้วที่เหลือคนอื่นตายไม่เป็นไรใช่คือมันไม่ได้ไงคือถ้าเราบอกอย่างนั้นสู้เราบอกเป็นค่ากลางที่ทำให้คนทุกคนแบบกลางๆแต่ว่าทำอย่างนั้นใช้ตลอดไม่ได้มันก็จะใช้ตลอดไม่ได้นะคะทำให้เป็นสาเหตุที่เวลาคนคอมเมนต์มาแบบช่วยบอกสีบ้านหน่อยบอกสีบ้านหน่อยนะคะเวลาเราบอกค่ากลางหมายความว่ามันไม่ทำอันตรายใครแต่มันก็ไม่ได้ส่งเสริมแบบพีคเหมือนกับถูกจุดอะไรอย่างนี้นะคะคือแหมมันก็แน่นอนเหมือนเราซื้อเสียเงินเนาะเหมือนเวลาเราดูแอปหรืออะไรดูหนังก็เหมือนที่การบอกจ่ายเงินก็ไม่ต้องดูค่าไม่ต้องดูโฆษณาไม่ต้องรอใช่ไหมคะก็คือแต่ถ้าไม่จ่ายเงินก็ต้องมีคอนดิชันบ้างมันก็ต้องระวังนะคะอันนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องบอกว่าเวลามันน่ากลัวจริงๆอย่างเราก็มีลูกศิษย์เรานี่แหละที่ดูสีกันผิดใช่แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ้างทำให้เสียเงินบ้างบางคนนี่เลิกกับสามีเลยใช่ซึ่งใช้สีผิดและสีเนี่ยถูกก็เลิกกับสามีนะใช่เพราะว่ามันทำให้เห็นปัญหาแล้วก็สีเนี่ยที่พวกเราคอนเซิร์นมากเลยคือสีที่ใช้ในห้องน้ำกับสีที่อยู่ในตัวบ้านเพราะเรามองว่าในห้องน้ำเนี่ยเป็นของเสียแล้วส่วนมากเราก็จะบอกเป็นค่ากลางของสีที่ไม่ดีของบ้านนั่นคือแบบ general ไปส่วนสีที่อยู่ข้างนอกก็เป็นสีที่ดีของบ้านถูกไหมคะบางคนทำผิดค่ะเอาสีในห้องน้ำมาไว้ข้างนอกเอาสีข้างนอกไปไว้ในห้องน้ำมั่วซั่วไปหมดเลยเพราะบอกเราได้ยินเราพูดว่าเอาสีนี้ไปใช้นะใช่โอ้โหรู้เรื่องเลยนะคะก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่อยากบอกในเพจอย่างเงี้ยว่าแบบใช้สีนี้ไปนะไม่เป็นไรในโค้ดทำแอปใช่ถ้าเราทำแอปเนี่ยก็จะดีขึ้นตรงที่แบบอย่างน้อยคุณได้ใส่ข้อมูล accurate เข้ามานะมันเป็นของคุณคนเดียวเอาเป็นว่าแบบมันเหมือนกับคุณอ่านดูดวงในสมุดถ้าให้พูดจริงๆเราสามารถทำได้ค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่จรรยาบรรณเราจรรยาบรรณเราชีวิตคุณก็มีค่าและเราก็ไม่อยากทำร้ายใครคือถ้าเลือกได้คืออย่างที่บอกนะคะเราจริงๆถามว่าเราจะทำเหมือนหมอดูคนอื่นหรืออะไรก็ได้ให้ค่ากลางแบบเหมือนกับที่อยู่ในหนังสือพิมพ์แบบบอกคุณไปใช่เราทำได้ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะคือเราไม่สามารถล้อเล่นกับชีวิตใครเราให้ความรู้สึกว่า
ชีวิตคุณก็สำคัญแล้วเวลาคุณเดือดร้อนหรือว่าคุณต้องเสียเงินหรือป่วยขึ้นมาเนี่ยมันไม่คุ้มกับที่เราจะทำเราทำไม่ลงจริงดังนั้นก็อยากฝากไว้นะคะว่าอย่ากดดันเราเลยว่าทำไมถึงไม่บอกแบบมันไส้แบบโอ้มึงกักวิชาเหรอวะใช่แต่ว่าอยากจะบอกว่าในอนาคตเราจะมีแอปให้จริงๆค่ะเพราะว่าพอเป็นแอปเนี่ยคุณสามารถระบุเลยคนในบ้านฉันมีกี่คนนะคะเกิดวันอะไรกันบ้างแล้วฉันต้องทำสีอะไรบ้างแล้วสีที่ดีของฉันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามเพราะว่าอย่างน้อยนะคะอย่างน้อยในแอปเนี่ยมันก็คำนวณจากคนทุกคนในบ้านหาค่ากลางของคนทุกคนที่อยู่ในบ้านคุณเท่านี้ให้นะคะก็ถือว่าฝากไว้นะคะสำหรับลูกเพจที่เข้ามาใหม่นะคะหรือเป็นลูกเพจที่อยู่มานานแล้วนะคะแต่ว่าทำไมเราถึงไม่บอกสีของให้คุณสักทีนะคะแต่จริงๆเราก็มีบอกบ้างนะเป็นแบบกลางๆแบบอย่างน้อยมีอะไรมาช่วยบ้างอย่างนี้นะคะก็ฝากติดตาม Talk Sense นะคะดูว่าสัปดาห์หน้านะคะเราจะคุยกันเรื่องอะไร